ตอนที่พี่ฟ้าเริ่มเป็นหมอทำขวัญนาคช่วงนั้นน่ะ หมอทำขวัญนาคก็ไม่ได้ลำบากนะเริ่มที่จะมีเงินเก็บเริ่มขอบคุณสำหรับสิ่งชมค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะใครเนี่ยมีเห็นไหมหนูมีคนบอกว่าหนูเป็นแบบพี่ฟ้าเพราะฉะนั้นลองตั้งใจฟังเรื่องราวพี่ฟ้านะเรื่องเนี้ยพี่ฟ้ายังไม่เคยพูดมาก่อนมั่นใจว่ายังไม่เคยพูดเรื่องนี้แต่ว่าจะต้องเท้าความนิดนึงเผื่อบางคนที่เข้ามาดูใหม่เท้าความกลับไปนิดนึงตรงที่ตอนเด็กอ่ะพี่ฟ้าจะรับรู้เสมอเลยเว้ยเรื่องการเป็นหนี้เพราะว่าพ่อกับแม่พี่ฟ้าพ่อแม่พี่ฟ้าบางทีมันไม่ไหวอ่ะแล้วบางทีมันไม่รู้จะหยิบยืมใครใช่ไหมมันก็จะมีการไปกู้เงินบ้างไปนู่นนี่นั่นบ้างบางทีก็ไปกู้พวกที่เป็นร้อยละยี่อ่ะที่เป็นหมวกกันน็อกอ่ะแล้วบางทีแบบหาเงินใช้เขาไม่ทันจนบางทีแบบมีมาขู่หน้าบ้านก็มีหรืออะไรเงี้ยแล้วความที่พี่ฟ้าเป็นเด็กเราก็จะจำตลอดดนตรีมันบิ้วใช่ไหม เดี๋ยวจะหาว่าบิ้วให้เศร้ามันไม่เศร้าตั้งใจฟังดีๆแล้วก็จะจำมาตลอดหรือว่าแบบมึงอยากให้กูมาความเป็นเด็กนะเคยคิดว่าอยากให้กูเจอข้างนอกนะไอ้พวกเนี้ยมาขู่มาด่าแม่กูว่าพ่อกูนะอะไรเงี้ยแล้วก็จำแบบเราไม่รู้ไงว่าแบบเฮ้ยจริงๆคือมันคือการกู้ยืมต่างๆแล้วเราก็เข้าใจว่าแบบบางทีมันพ่อแม่เราบางทีเขาไม่กล้าที่จะไปยืมญาติหรือยืมใครบางทีมันยืมไม่ได้ก็ต้องกู้อย่างเงี้ยก็จะมีหลายเจ้าหลายอะไรเงี้ยเราก็จะจำมาตั้งแต่เด็กว่าการเป็นหนี้มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีเลยอ่ะการกู้ยืมเขาหรืออะไรเงี้ยแล้วมันว่าเขาไม่ได้ด้วยนะเพราะเราไปยืมเขาไปกู้เขาเองแป๊บนึงนะเพราะเราไปยืมเขาเราไปกู้เขาเองอะไรเงี้ยใช่ไหมซึ่งก็ยอมรับตรงๆว่าแบบครอบครัวพี่ฟ้าก็มีหนี้กันแบบว่าเยอะมากแล้วเพิ่งจะมีโอกาสที่จะได้แบบว่าสบายขึ้นตอนที่พี่ฟ้าโตเริ่มที่เราจะเริ่มทำขวัญนาคเราเริ่มนู่นนี่นั่นมันก็เริ่มแบบว่าสบายตัวมากขึ้นเริ่มคล่องตัวในการจ่ายเงินใช้หนี้หรือนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมากขึ้นแต่มันก็ยังไม่ได้แบบว่าหมดจดเกลี้ยงเกลาจนมาหมดจริงๆก็คือช่วงที่พี่ฟ้าประกวด The Voice ซีซั่น7ตอนประกวด The Voice Thailand ซีซั่น7เว้ยช่วงนั้นงานเยอะมากจนพี่ฟ้าต้องออกจากออฟฟิศเพื่อที่แบบมาเป็นหมอทำขวัญนาคเต็มตัวแล้วก็เลยแบบตั้งใจร้องเพลงถ่ายแบบที่ทุกคนเห็นนั่นแหละถ่ายแบบเซ็กซี่บ้างถ่ายแบบทั่วไปบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยคืองานอะไรมากูเอาหมดเลยที่เรารู้สึกว่าเราได้เงินแล้วก็หลังจากใช้หนี้ให้แม่เสร็จปุ๊บนะคะก็รู้สึกมันเหมือนเป็นไทยอ่ะเวลาแม่เราไม่มีหนี้เวลาครอบครัวเราไม่มีหนี้เรารู้สึกว่าเหมือนได้ชีวิตใหม่อ่ะมันเป็นไทยจริงๆนะทุกคนมันรู้สึกเราไม่ต้องมานั่งเครียดว่าเฮ้ยงวดนี้จะเอาเงินที่ไหนให้เขาหรือว่านู่นนี่นั่นจะเอาที่ไหนแบบเราไม่มีให้เขาเราจะไปซ่อนที่ไหนจะไปหลบที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยคือสบายใจไปหนึ่งเปลาะหลังจากใช้หนี้เสร็จพี่ฟ้าก็เก็บเงินสร้างบ้านหลังแรกนี่คือมีก่อนที่จะประกวดนางงามเก็บหอมรอมริบทำแบบหลังเล็กๆกะเป็นมินิมอลแบบว่าน่ารักที่สุพรรณนะแต่ตอนนี้ก็คือยกให้แม่อยู่ไปแล้วกลายเป็นมินิมาร์ทไปแล้วไม่ใช่มินิมอลนะเพราะว่า everything ก็คือแบบแน่นไปหมดเลยก็หลังจากนั้นก็เรื่อยๆมารู้สึกไม่ได้ลำบากไม่ได้อะไรแต่ว่าก็ไม่ได้มีการแบบดูติดตามคนในครอบครัวพี่คนโตที่แบบว่ามีหลานมีอะไรเงี้ยเรารู้แค่ว่าแบบว่าเขาชีวิตแฮปปี้ดีอะไรเงี้ยจนเมื่อปีที่แล้วก็คือพี่ฟ้าให้ของขวัญพี่ฟ้าเวลามีครอบครัวใช่ไหมจะมีตอนนี้ที่เหลืออยู่ตอนแรกมี5 คนมีพ่อมีแม่มีพี่สาวอีก2 คนแล้วพี่ฟ้าคือคนเล็กตอนนี้คุณพ่อเสียไปแล้วเหลือกันอยู่แค่4 คนในครอบครัวถามป้าแดดนี่ก็เป็นคนที่จะเล่าให้ฟังว่าสู้ชีวิตมากๆเหมือนกันนะคะเป็นคนที่ทำอะไรได้ด้วยตัวเองมาตั้งแต่เด็กป้าแดดจะไม่ค่อยได้อยู่กับพ่อกับแม่คนที่อยู่กับพ่อกับแม่จริงก็คือพี่ฟ้าที่
ป้าแดดจะอยู่กับย่านะคะนางก็เลยจะมีความแบบต้องพึ่งตัวเองค่อนข้างสูงมาเรียนในกรุงเทพมาแบบว่าใช้ชีวิตในกรุงเทพก่อนใครเขาพวกเพราะฉะนั้นการเอาตัวรอดหรือการดูแลตัวเองป้าแดดก็คือจะต้องโฮให้ได้อะไรเงี้ยเราก็ไม่เคยรู้เราก็มารู้ว่าอ๋อป้าแดดจริงๆก็เป็นคนที่มีหนี้เหมือนกันแล้วมีเป็นหนี้เยอะด้วย เพราะว่าแบบว่ากู้ยืมเรียนบ้างอะไรบ้างต่างๆที่เอามาดูแลตัวเองให้เอาตัวรอดได้อยู่ในกรุงเทพอะไรเงี้ยวันเกิดป้าแดดปีแล้วพี่ฟ้าก็เลยช่วยปิดไป1 ใบเป็นหนี้แบบเป็นหนี้แบบบัตรเครดิตเฉยๆอะไรเงี้ยแล้วเราเห็นป้าแดดดีใจว่าแบบเฮ้ยคือของขวัญอะไรก็ตามใช่ไหมพี่ฟ้าว่ามันอ่ะไม่ได้มีค่าเท่ากันได้เริ่มต้นชีวิตใหม่จากการที่แบบได้ปลดหนี้อ่ะแล้วก็แปลกด้วยนะแปลกตรงที่เวลาที่พอเราทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อครอบครัวเราใช่ไหมเรากลับมีความสุขเว้ยตอนแรกพี่ฟ้าก็เคยนั่งคิดเหมือนกันว่าทำไมทุกอย่างต้องเป็นกูที่ต้องมานั่งรับผิดชอบทุกอย่างคนนู้นคนนี้ แต่แปลกเหมือนกันในขณะหนึ่งที่เราคิดแบบนั้น แต่พอเราทำได้ขึ้นมาจริงๆเรากลับมีความสุขที่มันแบบเป็นความสุขที่แบบเราเข้าใจแล้วว่าทำไมพ่อถึงแบบว่าฝากฝังทุกคนทำไมถึงไม่ได้ฝากฝังไว้กับพี่ๆฝากฝังไว้กับเรา ไม่ได้หมายความว่าศักยภาพของพี่ๆไม่ดีนะแต่พี่คนโตก็คือแต่งงานมีลูกการมีลูกก็คือการมีภาระอันยิ่งใหญ่เหมือนกันส่วนป้าแดดก็คือเขาก็เรียกว่าอะไรยังไม่ได้ประสบความสำเร็จในการใช้ชีวิตที่จะมีแบบมีทุกอย่างลอยตัวเหมือนแบบคนอื่นก็ยังมีแบบภาระนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วหนึ่งนะจะเอาอายไลเนอร์จนวันนี้เข้าเรื่องละจนวันนี้ได้คุยกับพี่สาวไปมีโอกาสได้คุยรอบนี้คุยนานที่สุดเท่าที่คุยได้ตั้งแต่คุยกันมาปกติจะได้คุยกันสั้นๆก็เลยถามเขาว่าแบบมีเรื่องราวเครียดอะไรบ้างอะไรเงี้ยใช่ไหมถามไปถามมาอ๋อเขาทำบ้านเขามีแบบว่าภาระหนี้สินด้วยก็เลยเหมือนแบบว่ามีเรื่องให้เครียดตรงนี้แต่เขาไม่ได้มีการขอนะคือบ้านพี่ฟ้าจะไม่ได้เป็นคนเป็นเชิงการขอแบบว่าหรือยังไงหรืออะไรเงี้ยคือถ้าไม่เดือดร้อนจริงๆหรือถ้าเราไม่จี้จุดฐานจริงๆก็จะไม่บอกก็จะเป็นกันอย่างนี้แหละทั้งบ้านนะฮะเราก็เลยจี้ถามเขาว่าแบบมีภาระอะไรบ้างมีเรื่องบ้านที่เพิ่งสร้างกันไปเป็นบ้านหลังเล็กๆที่ราชบุรีนะคะไอ้ลำพังขายของก็คงแบบว่าสู้ได้อยู่แล้ว แต่มันก็จะมีบางครั้งที่ไม่ทันกับการที่จะต้องส่งเจ้าหนี้แล้วพี่ฟ้าก็มานึกเฮ้ยเราอะทำงานหนักจนลืมไปว่า4 วันที่แล้วคือวันเกิดพี่สาวคนโตนี่หว่ามันหมุนเงินไม่ทันพี่ฟ้าก็ลืมไปเลยว่าแบบว่า4 วันที่แล้วว่าคือวันเกิดthank you for gift คือวันเกิดของไม้พี่สาวคนโตเราลืมไปเลยอ่ะแล้วก็มานั่งรู้สึกผิดในใจว่าบางทีเราอาจจะทำงานเยอะไปหรือเรามีเรื่องไปคิดเรื่องไร้สาระมากมายจนบางทีเราลืมคนในครอบครัวไปเลยอะไรเงี้ยก็เลยช่วยให้ของขวัญวันเกิดพี่สาวตัวเองโดยการปลดหนี้ให้ที่ทำบ้านสรุปก็คือพี่สาวร้องไห้หนักมากแล้วตั้งแต่เป็นพี่น้องกันมาน้อยครั้งมากที่จะเห็นพี่คนโตร้องไห้นับครั้งได้ในชีวิตเพราะนางเป็นคนสตรองมากนี่ก็เลยร้องไห้ไปด้วยเลยค่ะแบบโฮไปเลยพอโฮเสร็จปุ๊บเราก็พูดอะไรไม่ออกเนาะเราก็ได้แต่บอกว่าแบบคือไม่ขออะไรเลยนะในการใช้ชีวิตเรื่องครอบครัวขอให้ทุกคนแบบดูแลตัวเองให้ดีมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงแค่นั้นเลยเพราะเป็นสิ่งที่เงินแม่งซื้อไม่ได้ไงสุขภาพหรืออะไรเงี้ยอะไรอย่างอื่นที่เราพอช่วยได้เราก็เลยอยากช่วยพอหลังจากวันสายไปปุ๊บแล้วก็มานั่งคิดอีกแล้วว่าแบบตอนเนี้ยคนในครอบครัวเราไม่มีใครมีหนี้เลยสักคนหนึ่งมันแบบมันจบหมดละได้แต่ดูแลตัวเองกันไปนู่นนี่นั่นแล้วมันก็เป็นความรู้สึกที่โหทุกคนแม่งมาถึงจุดนี้ได้อะแบบว่าจุดที่
สิ่งที่เราเห็นมาตั้งแต่เด็กเรามีปมกับการที่คนเป็นหนี้แล้วเราไม่ชอบเลยอะตัวพี่ฟ้าเองก็ไม่ชอบที่จะเป็นหนี้เหมือนกันเหมือนในการซื้อบ้านหรือในการซื้อรถหรือในการซื้อของอะไรก็ตามถ้าเราต้องเป็นการผ่อนที่เรารู้สึกว่าเราไม่ไหวเดี๋ยวก็จะไม่ทำบางคนอาจจะรู้สึกว่าการเป็นหนี้คือการที่ช่วยทำให้เรากระตุ้นและมีแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตในการนู่นนี่นั่นใช่ไหมแต่ในอีกมุมนึงก็ต้องเป็นหนี้ที่เรารู้สึกว่าเราต้องไหวด้วยก็เลยอยากจะมาแชร์กับหลายๆคนที่ดูไลฟ์อยู่ตอนนี้นะคะว่าทำไปเถอะในวันที่เรายังมีแบบเรายังมีเรี่ยวแรงอยู่นะคะถ้าเราไหวที่จะทำเพื่อครอบครัวหรือเราสามารถช่วยคนในครอบครัวเราได้อะพี่ฟ้าว่าเรามีโอกาสที่จะทำได้เราทำไปเถอะบางทีการตั้งคำถามเยอะๆว่าทำไมต้องเป็นเราอะบางทีมันไม่ได้ช่วยอะไรเลยเว้ยแล้วมันก็บั่นทอนทั้งเราบั่นทอนทั้งแบบว่าความสัมพันธ์ในครอบครัวด้วยจริงๆนะสุดท้ายแล้วครอบครัวยังไงมันก็คือครอบครัวอยู่ดีอะพี่ฟ้าก็เชื่อว่าถ้าเราไม่ช่วยอะมันก็ไม่รู้ใครจะต้องช่วยอะมันคืออยู่ในจุดที่แบบ ย้อนกลับไปนึกถึงคำถามที่พ่อเคยตั้ง นึกถึงคำถามที่พ่อเคยพูด ก่อนที่เขาจะเสียไปใช่ไหมพ่อพี่ฟ้าเขาบอกว่าฝากดูแลคนในครอบครัวด้วยแล้วก็เชื่อว่าพี่ฟ้าทำได้ เราก็มานั่งคิดแล้วทำไมพ่อไม่ฝากป้าแดดทำไมไม่ฝากไม้ว่ามันฝากกูคนเดียววะอะไรเงี้ยยังเด็กอยู่เลยนะตอนนั้นอะถึงวันนี้ถึงได้เข้าใจว่า เรามีเลือดความเป็นนักสู้เรียกอะไรเลือดนักสู้ความเป็นพ่อในตัวเองสูงมากๆเพราะฉะนั้นแล้วน้องๆคนไหนที่ตอนนี้กู้กยศเรียนหรือว่าเป็นหนี้ช่วยพ่อแม่ในการแบบว่าใช้หนี้ต่างๆหรือว่าบางทีรู้สึกว่ามันท้อใจมากฉันทำไปเพื่ออะไรทำไมต้องเป็นเราลองมองในมุมมองที่มันแบบบางครั้งในการคิดลบหรือว่าในการตอกย้ำตัวเองในด้านลบๆบางทีก็ไม่ช่วยอะไรเลยทุกคนไม่ช่วยเลยจริงๆนะของไฮยาช็อตเหมือนสกินแคร์ที่เราใช้เลยแต่เชื่อพี่ฟ้าว่าสุดท้ายแล้วนะถ้าเราทำได้ขึ้นมาจริงๆมันโคตรมีความสุขเลยอะจริงๆนะมีความสุขแบบสุดๆวันนี้เลยตื่นมาด้วย energy ที่แบบว่าก่อนไปทำงานที่มันแบบสดใสแล้วก็เลยมีความสุขอยากจะมาแชร์ให้กับแฟนคลับคนไทยได้ฟังคนอาจจะรู้สึกว่าจริงๆพี่ฟ้าแบบว่าไม่มีหนี้สบายหรือเปล่าเปล่าเลยค่ะก่อนที่จะมายืนอยู่ตรงนี้นะถ้าพี่ฟ้ามีงบสัก100 ล้านนะพี่ฟ้าอยากจะทำหนังชีวิตตัวเองออกมามากๆเลยอะเชื่อปะถ้ามีตังค์เยอะๆนี่อยากจะทำชีวิตตัวเองออกมาเป็นหนังเพราะนี่รู้สึกว่าแบบย้อนกลับไปคือแล้วเราผ่านมาได้ยังไงวะเราผ่านแต่ละเรื่องมาได้ยังไงถึงเวลาไลฟ์ก็คืออยากจะเอามาเล่าให้ทุกคนได้ฟังเพราะว่าแบบเผื่อมันเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนที่มาติดตามเราคนที่มาดูเราเมื่อกี้ที่เล่าไปก็เล่าไปน้ำตาคลอไปพยายามจะไม่ร้องไห้เพราะเดี๋ยวแบบว่ามันจะคิดได้2แบบบางคนก็อาจจะคิดว่าแบบเป็นดราม่าหรือเปล่านู่นนี่นั่นก็เลยพยายามจะฮึบมันเป็นน้ำตาแบบว่าความภูมิใจนะทุกคนไม่ได้เศร้าแต่อย่างใดเหลือแต่งอะไรอีกแก้มนิดนึงดนตรีเปิดอย่างนี้อยู่แล้วนะคะมันเป็นแบบเคมีปรับเคมีร้านนวดร้านอะไรเงี้ยเขาถึงชอบเปิดเพลงอย่างนี้เวลาเราไปนวดอะแล้วเราก็จะหลับสังเกตไหมเพราะมันคือเป็นซาวด์ที่ทำให้เรารู้สึกแบบสมองโล่งซึ่ง
วันนี้พี่ฟ้าก็รู้สึกว่าเก่งมากๆที่ผ่านอะไรต่างๆมาได้ วันนี้เราพูดกันในมุมมองพาร์ทของการเป็นหนี้มันไม่ใช่เรื่องน่าอาย การไปกู้ยืมเงิน ธนาคารหรืออะไรก็แล้วแต่มันไม่ใช่เรื่องน่าอายเว้ยเพราะเราเข้าใจว่าบางคนชอบมองคนเป็นหนี้ด้วย ก็ไปกู้เขาเองก็ไปยืมเขาเอง บางคนอ่ะมันอยู่ในจุดที่แบบ มันยืมใครไม่ได้แล้วอ่ะมันยืมใครไม่ได้มันหันไปทางไหนไม่ได้สุดท้ายมันต้องกู้ยืมเขามาครอบครัวพี่ฟ้าก็เคยผ่านมาแล้ว การกู้ยืมอ่ะมันไม่ได้แปลกหรอก แต่มันจะแปลกตรงที่ สุดท้ายแล้วยังไงอะเราเป็นลูกหนี้เราก็ต้องคืนเขามันคือความรับผิดชอบอีกหนึ่งอย่างที่เราเอาของเขามาแล้วเราก็ต้องใช้อย่างเงี้ยเป็นกำลังใจให้ค่ะ แต่การไม่มีหนี้เป็นลาภอันประเสริฐเชื่อพี่ฟ้าเถอะอยากได้อยากมีในสิ่งไหนก็แล้วแต่ เอาที่ตัวเองไหว เอาที่ตัวเองไหวจริงๆ เห็นพี่ฟ้ากว่าจะซื้อนาฬิกาได้ กว่าจะซื้อบ้านได้ คิดแล้วคิดอีก คิดแล้วคิดอีกว่าแบบ ซื้อไปแล้วยังไงต่อตอนแรกว่าจะไม่ซื้อบ้านด้วยซ้ำเพราะรู้สึกว่าเราไม่ได้อยากอยู่ในกรุงเทพสุดท้ายแล้วคืออยากอยู่บ้านปลายชีวิตคืออยากอยู่ต่างจังหวัดหรือปริมณฑลก็คิดว่าแบบจะยังไงดี แต่สุดท้ายแล้วนะการใช้ชีวิตของเรานะเรายังทำงานอยู่ตรงเนี้ย มันก็ยังต้องอยู่กรุงเทพอยู่ดีแล้วแบบเช่าคอนโดเขาอะมันไม่ไหวไงเช่าไปแล้วเราผ่อนไปอะสุดท้ายมันก็ไม่ใช่ของเราใช่ไหมก็รู้สึกว่าแบบงั้นเราผ่อนเป็นบ้านดีไหมเราซื้อบ้านเราก็ผ่อน แต่ก็ต้องเป็นบ้านที่เรารู้สึกว่าแบบ เราไหวด้วยนะแล้วพี่ฟ้าต้องไม่เครียดในราคาที่เราแบบ โอเคเราเอาราคาเท่านี้แล้ว ไม่เครียดมันจ่ายได้แน่นอน แต่อาจจะค่อยๆจ่ายไป หรือค่อยๆปิดค่อยๆโปะไปอะไรเงี้ยก็เลยตัดสินใจซื้อไปดักคนตายอีกรอบนึงนะแต่งไปแต่งมามันคิ้วเริ่มเข้มแล้วอะทุกคนทำไงดี เดี๋ยวเอาแป้งกลบอีกทีหนึ่งสังคมด้วยเนี่ยพี่ฟ้าจะบอกเลยนะพูดตรงๆเลยนะจากประสบการณ์ที่เราใช้ชีวิตมาจน28ไม่ต้องอยากได้อยากมีเหมือนคนอื่น ทุกอย่างก็ได้นะสังคมเราทุกวันเนี้ยบางทีมันเป็นการแข่งขันกันอะมันเป็นการแข่งขันกันแบบ มึงมีกูมีมึงได้กูได้อะไรอย่างเงี้ยหรือบางทีทุกคนบางคนอาจจะกลัวกันแบบโดนเหยียดด้วยสายตาหรือโดนเหยียดด้วยคำพูดกับการที่ไม่มีเหมือนคนอื่นเขาหรือว่าไม่ได้เป็นเหมือนคนอื่นเขาอันนี้ก็เข้าใจนะแต่ท้ายที่สุดแล้วอะมันเหมือนแบบขนาดพี่ฟ้าพูดตรงๆนะเรามีเงินหลักล้านในบัญชีเรายังมานั่งนึกเลยว่าเฮ้ยแล้วความสุขจริงๆของเราอะคืออะไรพี่ฟ้าต้องมีเงินเท่าไหร่ถึงจะพอเราต้องทำงานไปกี่ปีเราถึงจะรู้สึกว่าเราพอแล้ว สุดท้ายแล้วบั้นปลายชีวิตอยากอยู่ตรงไหนอยากทำอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายแล้วเราก็อยากมีแค่มีบ้านหลังนึงที่มีเน็ตมี Wi-Fi มีพื้นที่ให้ปลูกผักกินได้ มีพื้นที่ให้เกี้ยวให้หมาของเราได้วิ่งเล่นเลี้ยงหมาเพิ่มอีกตัวนึงอยู่แบบบ้านอยู่กับใครสักคนนึงที่แบบสามารถที่จะอยู่กับเราได้แบบด้วยความสงบอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายคือแค่นั้นจริงๆที่เราต้องการอาจจะมีแบบอยากไปเที่ยวต่างประเทศอยากไปสวิตอยากไปหลายๆประเทศที่เราไม่เคยไปได้พาครอบครัวไปเที่ยวบ้างแค่เนี้ยนี่ก็คือที่สุดที่เราต้องการในช่วงวัยที่แบบอาจจะเป็น30 บวกไปแล้วแต่ในช่วงนี้ที่เรายังมีแรงที่จะทำงานได้แล้วก็เป็นช่วงแบบว่าโอกาสมันมาแล้วในด้านแบบความสามารถชื่อเสียงเงินทองเราก็ทำมันให้เต็มที่แต่ท้ายที่สุดแล้วบั้นปลายชีวิตมันก็มีแค่นี้แหละทุกคนต่อให้มีนาฬิกาหรูวันหนึ่งพี่ฟ้าก็จะขายอยู่ดี ซื้อมากะขายทุกอย่างนะรู้สึกว่าแบบถ้าเรามีอะไรเก็บสักอย่างหนึ่งก็ต้องขายได้วันหนึ่งมันต้องขายเปลี่ยนเป็นเงินได้อะไรอย่างเงี้ยสะสมอะไรไม่เท่าสะสมทองพี่ฟ้าจะบอกคนสมัยนี้นะสำหรับคนงบน้อยสะสมทองดีที่สุดการมี
ของแบรนด์เนมมันอาจจะดีนะในสังคมที่เราเป็นอยู่มันอาจจะดูรู้สึกว่ามีรสนิยม ดูไฮดูแฟชั่นดูมีเงิน แต่หรือว่าเรายึดติดกับความคนเป็นต่างจังหวัดก็ไม่รู้พี่ฟ้าก็รู้สึกว่าหนึ่งสิ่งที่เราสะสมได้ โดยที่อย่างน้อยแล้วมันไม่ลดไปมากกว่านี้หรอกหรือลดไปไม่เท่าไหร่ก็คือทอง จริงๆ ทองคำแท่ง นาฬิกาบางทียังมีความเสี่ยงเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าจะไม่เสี่ยงเลยนะอย่างนาฬิกาปาเต้ก็เสี่ยงเหมือนกันในวันหนึ่งถ้าสมมุติว่ามันจะลดลง ซึ่งมันต้องมีการรอเวลา1 ปี 2 ปี 3 ปี ที่เวลาที่นาฬิกาจะขึ้นนาฬิกาจะลงอะไรอย่างเงี้ยแต่พี่ฟ้าว่าทองมันคือความเสี่ยงที่น้อยที่สุด ถึงมันลงมันก็ลงแบบไม่น่าเกลียดแต่เวลามันขึ้นน่ากลัวมาก จริงๆเว้ยใครอาจจะรู้สึกว่าแบบการสะสมทองดูเชยดูโบราณนี่พี่ฟ้าบอกเลยนะว่า คนต่างจังหวัดบางทีเขาไม่ได้ใส่นาฬิกาปาเต้นะหรือเขาไม่ได้ถือกระเป๋าแอร์เมสหรือว่าไม่ได้ถือชาแนลอ่ะแต่บางคนเขารวยมากเลยนะเขาสะสมทองกันแบบสะสมที่ดินอย่างเงี้ยเราดูคนที่ภายนอกก็ไม่ได้อีกแหละอันนี้ก็เรื่องจริงแล้วยายซันยังไม่มาเลยเอาไงอะตอนเนี้ยอย่าลืมกดตะกร้าชำระเงินกันด้วยนะคะ ใช่แล้วอีกหน่อยในอนาคตข้างหน้าเราอะโลกแม่งพี่ฟ้าว่าทองมันยังไงก็ขึ้น เรื่อยๆลงก็ลงแบบไม่น่าเกลียด จริงๆนะ แต่มันเป็นความสุขทางกายที่แล้วแต่บางคนก็มีความสุข โนค่ะ โนค่ะห้ามเห่าค่ะห้ามเห่าค่ะ แต่มันเป็นความสุขทางกายของแต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนอาจจะรู้สึกว่าแบบเขาไม่ได้อยากที่จะสะสมทองไปเพื่อที่จะว่าเก็บเป็นเงินเก็บในอนาคต แต่เขาอาจจะอยากซื้อของแบรนด์เนมเพราะเขาชอบ มันก็เป็นเรื่องของรสนิยมแล้วก็ความสุขของแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะก็ว่าไม่ได้ แต่จะบอกไว้เป็นทริคสำหรับน้องๆหนูๆที่รู้สึกว่าแบบว่ามีเงินและอยากจะมีอะไรสะสมและเก็บไว้เป็นของตัวเองสักอย่างหนึ่งพี่ฟ้าว่าสเต็ปแรกควรจะมีทองก่อน เพื่อที่วันหนึ่งวันใดวันหนึ่งเราลำบากขึ้นมาหรือว่ามันฉุกเฉินขึ้นมาจริงๆเราสามารถเอามาแปลรูปเป็นเงินได้ ให้เราได้แบบเอาไว้ใช้ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าบางทีเป็นของแบรนด์เนมบางทีเนี่ยพี่ฟ้าก็มีไม่ใช่ไม่มีเหมือนกันของแบรนด์เนมนี่นะบางทีก็ซื้อเพราะชอบรูปลักษณ์อะไรเงี้ยแต่เวลาจะขายทีนึงโอ้โหหายไปครึ่งนึงเลยอะบางแบรนด์นะหายไปครึ่งนึงเลยนาฬิกาบางทีหายไปเป็นแสนอย่างเงี้ยแต่มันก็คุ้มกับการที่เราแบบใช้ไปแล้วปี2 ปีก็ถือว่าเหมือนแบบเป็นการซื้อมาใช้ถ้าไม่คิดเยอะเพราะว่าเราไม่คิดเยอะได้เพราะว่าเรามีเงินเก็บไงแต่สำหรับคนที่แบบว่าไม่มีเงินเก็บแล้วอยากจะสะสมสักอย่างหนึ่งเป็นขวัญถุงในชีวิตพี่ฟ้าก็แนะนำนะทองคำแท่งดีที่สุดมาเซหาอะไรอูลูกแม่อยากนู่นนะเป็นตัวแม่ซึ้งเลยตัวแม่ซึ้งเลยลูกใช่ไหมลูกสวัสดีป้าสวัสดีค่ะป้าสวัสดีค่ะแม่รักหนูนะ พี่ซันมีไก่ในตู้เย็นปะต้มอ่ะต้มให้นางหน่อยก่อนเราไปอ่ะไม่กินข้าวเลยต้มเลยก็ได้นะพอเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวจะไปแล้ว ต้มปลาดีชีก็กินหรอกมันนี้ ไม่แต่เราจะไม่อยู่ถึงเย็นไง แต่ถ้าต้มไปมันจะบูดไง ต้มไว้ก่อนมันต้มไว้ก่อนเชื่อฉันมันบูดไม่เป็นไรทิ้งได้เดี๋ยวซื้อใหม่ได้ ไม่พาไปด้วยหรอ เราไม่รู้ไงว่าสตูมันไอ้นี่ไหมต้องรอมา1 ชั่วโมงนะเพราะว่าต้องละลายไก่ก่อน
ก็ต้มไปในน้ำเลยไงซึ่งทั้งไลฟ์ช็อตตรงปะ จริงๆนะทุกคนมันจริงๆอะสิ่งที่พูดมาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคืออยากเป็นแรงบันดาลใจให้กับน้องๆหนูๆส่วนมากแฟนคลับพี่ฟ้าก็อย่างที่ทุกคนเห็นในงานล่าสุดก็คือเด็กนักเรียนก็มีแล้วบอกว่าพี่ฟ้าหนูอยากเข้างานแต่ว่าหนูไม่มีเงินซื้อบัตร อย่างเงี้ยก็เป็นเด็กๆที่แบบเป็นวัยสร้างตัวหรือเป็นวัยกำลังโตทั้งนั้นมีโอกาสที่เราสามารถอย่าหาว่าสอนเลย เรียกว่าเอาประสบการณ์ที่เราเคยผ่านมาทั้งหมดในการใช้ชีวิตอะเอามาแบบบอกให้กับน้องๆหนูๆที่จะไม่ได้หมายความว่าพี่ฟ้าเก่งฉลาดหรือว่ามันเป็นคำแนะนำที่ดีที่สุดนะแต่มันแค่เป็นสิ่งที่เราผ่านมาแล้วมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆอ่ะกับชีวิตพี่ฟ้านะเชื่อเหอะสุดท้ายไม่ต้องอยากได้อยากมีเหมือนคนอื่นอย่าไปน้อยใจตัวเองว่าแบบว่าบางทีแบบเห็นคนนู้นมีอย่างอื่นมีนู่นมีนี่ทำไมเราไม่มีอย่างเขามันเหมือนกับว่าความสุขของแต่ละคนน่ะมันไม่เหมือนกันเลยจริงๆนะบางคนอาจจะมีความสุขกับการที่ได้มีรถหรูๆหรือได้ไปเที่ยวต่างประเทศแต่บางคนอาจจะมีความสุขกับการได้กลับบ้านไปกินข้าวฝีมือแม่ที่ต่างจังหวัดบางคนอาจจะมีความสุขกับการได้ไปเที่ยวต่างประเทศอย่างเงี้ยเหมือนแบบว่าบรรทัดฐานความสุขของแต่ละคนนะมันไม่เหมือนกันเราก็ไม่รู้อีกคนที่กว่าเขาจะประสบความสำเร็จมีรถหรูๆขับเขาอาจจะผ่านอะไรที่แบบว่ากว่าจะได้มายากเหมือนกันก็ได้พยายามคิดทุกอย่างในแง่บวกแล้วก็พอใจกับสิ่งที่เรามีดีที่สุดพอใจกับสิ่งที่ตัวเองมีเป็นอะไรที่จริงๆนะเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าเราอยากแข่งกับคนนู้นคนนี้ตลอดเวลาสุดท้ายคนที่เหนื่อยจะเป็นเราแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกพอใจกับสิ่งที่เรามีทุกอย่างนะเราจะใช้ชีวิตแบบสบายใจมากฉันแฮปปี้แล้วมีความสุขพอใจกับสิ่งที่มีเราจะไม่เหนื่อยเลยมันทุกวันนี้คือการใช้ชีวิตแม่งเหนื่อยมากๆอยู่แล้วกับการหาเงินกับการเรียนกับการทำงานกับการหาแฟนกับการนู่นนี่นั่นแล้วถ้าเราเอาตัวเองมานั่งเปรียบเทียบกับคนนู้นคนนี้จะยิ่งเหนื่อยทวีคูณขึ้นไปอีกมากๆเหมือนกันนี่ไงไม่ต้องมองใครหรอกกว่าฟ้าจะมีวันนี้ก็นั่งฟังให้นั่งเล่ากี่ไลฟ์ก็ยังมีเรื่องเล่าให้เล่าได้ตลอดเพราะผ่านอะไรมาเยอะมากๆเยอะมากๆจริงๆทุกอย่างไม่ได้มาเพราะโชคช่วยไม่ได้มาเพราะดวงมันมาจากความพยายามความอดทนความมุ่งมั่นความไม่ยอมแพ้แล้วก็ความคิดบวกที่คิดบวกเสมอเวลาเจอเรื่องอะไรก็ตามเจอดราม่าเจอแบบคนด่าคนว่าเราเจอคนแอนตี้เจอคนไม่ชอบก็มีทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่แต่เพียงแค่เหมือนเราต้องโฟกัสให้ถูกจุดอะแล้วก็รู้สึกว่าพอใจแล้วทุกวันนี้ต่อให้มีคนไม่ชอบเราแอนตี้เราสัก10คนแต่เรามีคนรักเราเป็น100คนแล้วก็เลือกโฟกัส100คนที่เขาแบบรักเรานั่นนะเราก็รู้สึกแฮปปี้ก็10คนก็ช่างมันบางคนว่าเรานะเว้ยใช่ไหมบางคนว่าเราด่าเราทั้งที่เขาไม่ได้รู้จักเราดีพอถ้าเราคิดในแง่บวกนะเราอะมีอิทธิพลกับชีวิตเขามากเลยนะเว้ยคิดดูนะขนาดตัวเราอะเรายังไม่มีเวลามาคิดเรื่องตัวเองเนี่ยเราคิดแต่เรื่องทำงานเราคิดแต่เรื่องนู่นนี่นั่นเรื่องแต่เรื่องหาเงินแต่ใครก็ไม่รู้ว่าที่มานั่งคิดเรื่องเรามานั่งแบบพิมพ์ว่าเราคือต้องเสียสละเวลาตัวเองมากๆเสียเวลาตัวเองเสียสละสมองนู่นนี่นั่นมาคิดเรื่องเราอะเราต้องมีความสำคัญในชีวิตเขามากๆเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็ต้องปล่อยเขาไปแล้วก็มองโลกในแง่บวก
ผลงานพี่ฟ้าก็อย่างที่บอกค่ะว่าละครจะได้ดูประมาณสิ้นเดือนกุมภานะคะเขาน่าจะเปิดทีเดียวแหละ หรือไม่ก็อาจจะเปิดชื่อเรื่องนักแสดงตอนช่วงต้นเดือนกุมภาแล้วก็ปลายเดือนกุมภาก็จะได้ดูกันเลยนะคะ ส่วนช่องทางไหนนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเขาจะออนช่องไหนทางไหนบ้างนะคะ แล้วก็ส่วนภาพยนตร์ก็จะได้ดูเดือนสิงหาค่ะ น่าจะเป็นช่วงกลางๆไปปลายสิงหาก็จะได้ดูกัน ก็ฝากทุกคนเข้าไปดูสนับสนุนแบบว่าไปดูในโรงนะ พยายามนะคะไปดูในโรงกันเพื่อที่จะได้แบบซัพพอร์ตพี่ฟ้าว่าหนังเราก็ผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะเหมือนกันแหละกว่าโปรเจกต์แต่ละโปรเจกต์จะออกมามันไม่ง่ายเลย มันไม่ได้ว่าแบบง่ายๆเลยเหมือนอาจจะเป็นความโชคดีของเราที่ทั้งละครทั้งหนังได้ร่วมงานกับคนที่ผู้ใหญ่ที่แบบโอ้โหเขาตั้งใจทำโปรเจกต์นี้มากๆจนบางทีมันแบบกว่าจะเริ่มต้นกว่าจะเสร็จสับก็ค่อนข้างที่จะนานเหมือนกัน แล้วก็ผ่านการคิดแล้วคิดอีกอะไรอย่างเงี้ยนิดนึงก็อยากให้ทุกคนใจเย็นๆทำไมละครถึงไม่เปลยเลยอยากรู้มากว่าใครเล่นบ้างชื่อเรื่องอะไรอยากช่วยเทรนทวิตเหมือนไม่ว่าตอนที่เปิดกองวันแรกปันคำรู้จะเทรนว่าอะไรดีพอไม่รู้ชื่อเรื่องละครอะไรเงี้ยคือใจพี่ฟ้าก็อยากบอกมากๆแต่ว่าคือมันยังไม่สามารถบอกได้เพราะว่ามันเป็นโปรเจกต์ฟอร์มยักษ์จริงๆของทางช่องวันนะคะ ก็ให้ทุกคนอดใจรอนิดนึงแล้วก็หนังมันเป็นความลับมากๆเลยเรื่องหนังก็คือเขาก็อยากให้ทุกคนว้าวทีเดียวตอนดูในโรงอะไรเงี้ยกลัวแบบว่านู่นนี่นั่นแต่หนังพี่ฟ้าบอกเลยนะว่าโหดบทโหดมากๆบทโหดไปเรียนทีนึงหรือไปเวิร์กช็อปทีนึงต้องกลับมาก็คือถามพี่ซันถามอะไรได้เลยนะพี่ฟ้าจะชอบเป็นแบบว่าพอเวิร์กช็อปแล้วกลับมาใช่ไหมหรือเราไปซ้อมบทแล้วเรากลับมาแล้วก็คือมันจะนอยไปเลยมันเหมือนแบบมันหมุนมันนอยมันไม่อยากทำอะไรเลยจนต้องบางทีก็ต้องให้คนรอบข้างช่วยแบบขุดเราให้สนุกให้กลับมาเอ้ยเล่นคุยนี่กันไลฟ์กันหรือว่าร้องเพลงกันหรือนู่นนี่นั่นกันอะไรเงี้ยก็ตั้งใจมากๆเหมือนแบบเราพีชีพพีจิตวิญญาณลงไปในตัวละครนั้นๆไม่ว่าจะเป็นละครหรือภาพยนตร์แกทุ่มสุดตัวเหมือนกันแล้วก็คอนเสิร์ตอีก2ที่ที่จะไปก็คือฟิลิปปินส์กับแคนเบอร์เดียนะคะก็อยากให้ทุกคนรอติดตามเวลาซ้อมน้อยจริงอันนี้ยอมรับไม่เถียงเลยนะคะเพราะว่าคิวงานมันแน่นมากแต่เราก็ต้องพยายามคิดในแง่บวกว่างานหลายๆงานที่ลูกค้าจองมาคือเขามีการจองมาก่อนที่จะมีคิวคอนเสิร์ตหรือบางทีมันเป็นงานที่แบบถึงจะมาที่หลังคิวแต่ว่ามันต้องเป็นเราเท่านั้นหรืออะไรอย่างเงี้ยก็พยายามเมเนจอย่างเมื่อเช้าพี่ฟ้าตื่นมาพี่ฟ้าก็ซ้อมคิวเพลงของคอนเสิร์ตมานั่งแกะมานั่งว่าแบบในแต่ละเพลงที่เราเปลี่ยนเพลงอะไรไปบ้างก็นั่งฟังนั่งแกะนั่งฟังมีเวลาที่เราได้ทวนเราก็ทวนไปแล้วก็เดี๋ยวมีคิวที่จะต้องซ้อมด้วยกัน3คนแน่นอนอยู่แล้วนะคะแล้วก็มีงานของพี่วูดดี้นะคะซึ้งใจ1อย่างตรงที่แบบแฟนคลับช่วยเหลือกันเต็มที่มากๆพี่ฟ้าว่าพี่วูดดี้ก็คงสัมผัสได้เช่นเดียวกันว่าแบบมีเรื่องของแฟนคลับที่มาจากต่างจังหวัดนู่นนี่นั่นเราก็ช่วยกันแบบว่าซัพพอร์ตเรื่องที่พักเรื่องการเดินทางต่างๆก็ขอบคุณจากหัวใจจริงๆที่แบบว่าช่วยกันซัพพอร์ตกันน่ารักมากๆอย่างน้อย1อย่างที่อยากให้ทุกคนรู้ไว้ก็คือมันคือการเติบโตอีก1ก้าวของพี่ฟ้าและชาร์ลอตต์ในงานพูดดี้อ่ะเรายังไม่เคยทำงานรูปแบบนี้มาก่อนอย่าไปมองว่าก็เพราะว่าไม่มีการจิ้นมาก่อนกันหน้านี้ไม่จิ้นกันเลยไม่มีโมเมนต์เลยก็เลยทำให้แฟนคลับบางกลุ่มหายไปหรือแฟนคลับบางกลุ่มเลือกที่จะแอนตี้บ้างหรือเลือกที่จะเดินออกไปไม่ติดตามแล้วไม่ซัพพอร์ตแล้วอันนั้นนะมันเป็นสิทธิ์ที่ใครก็ได้จะคิดแบบนั้นเพราะว่าการเป็นแฟนคลับใครสักคนหนึ่งแม่งโดยเฉพาะแฟนคลับอิงลอดการใช้เงินเยอะแยะมากมายไก่กองวิฟ้าเข้าใจได้ถ้าวันนี้จะมีคนที่จะเดินออกไปเพราะรู้สึกว่าแบบมันไม่ไหวใช่ไหม
พอมันกรอบบ้าง มันเหนื่อยบ้าง มันอะไรบ้างเนี่ยพี่ว่าเข้าใจเลยไม่ได้รู้สึกว่าเราจะต้องมานั่งอะไรอาวรณ์กับคนที่เขาเลือกที่จะเดินไปซัพพอร์ตคู่อื่น หรือไปติดตามคนอื่นนั่นมันเป็นเรื่องที่เราเข้าใจได้ แต่หนึ่งอย่างที่อยากให้ทุกคนที่รักที่ชาร์ลอตเป็นชาร์ลอตคนที่รักที่พี่ฟ้าเป็นพี่ฟ้าจริงๆไม่ว่าคู่จิ้นมันจะอยู่ไปนานแค่ไหนก็ตาม แต่หนึ่งสิ่งที่อยากให้ทุกคนรับรู้ได้ถึงงานเนี้ยคือพี่ฟ้าและชาร์ลอตเราได้เติบโตในทิศทางที่เราอยากจะเติบโตกันทั้งคู่ เราได้โอกาสจากผู้ใหญ่ที่พี่วูดดี้อ่ะคือพี่วูดดี้เลยอ่ะดาราหลายคนที่อยู่ในวงการมานานมากๆบางคนยังไม่เคยได้โอกาสเท่าศิลปินหน้าใหม่อย่างพวกเราที่มานั่งพูดหรือมานั่งแชร์ประสบการณ์การใช้ชีวิตหรือการทำงานหรือมุมมองความรักต่างๆในงานเนี้ยแบบจัดหนักจัดเต็มฮอใหญ่ยังไม่รวมกับเซอร์ไพรส์ที่มันจะเกิดขึ้นในงาน ก็อยากให้อยู่เป็นกำลังใจให้กันอย่าเหมือนคุณได้มองเด็ก2 คนละกันเหมือนได้มองเด็ก2 คนเนี้ยถ้าเราตัดเรื่องความจิ้นออกไปเหมือนได้มองเด็ก2 คนไหนๆที่เรียกกันว่าเป็นแบบมัมมี่เป็นปัปปี้อะไรเงี้ยใช่ไหมเหมือนได้มองเด็ก2 คนที่แบบนั่งอยู่ในฮอลล์ที่มีคนอยู่มากมายลุมล้อมแล้วมานั่งดูความสามารถของเขาในการทอล์กในการพูดในการโชว์ในการออนสเตจต่างๆมาดูว่าเขาแบบจะมีศักยภาพในการเติบโตไปในวงการมากน้อยแค่ไหนแต่สุดท้ายทุกอย่างมันก็อยู่ในการซัพพอร์ตของแฟนคลับที่ทุกคนเหมือนทนุถนอมพวกเรามาซัพพอร์ตงานต่างๆมาตั้งแต่ตอนเป็นมิสแกรนด์จนมาถึงตอนนี้พี่ฟ้าว่าถามว่ามันมากพอไหมอ่ะมันมากพอแบบไม่รู้จะมากยังไงบางคนหมดเป็นล้านบางคนหมดเป็นแสนบางคนหมดเป็นหมื่นบางคนไม่ได้หมดเรื่องเงินแต่ว่าหมดเรื่องเน็ตหมดเรื่องสุขภาพจิตนู่นนี่นั่นก็คือแต่เชื่อพี่ฟ้าเหอะว่าทั้งหมดทั้งมวลที่ทุกคนหมดไปไม่ว่าจะเป็นกายซัพพอร์ตหรือเรื่องอะไรก็ตามมันคุ้มมากๆแล้วเพราะว่าทั้งอิงฟ้าและชาร์ลอตเราอยู่ตรงเนี้ยพี่ฟ้าว่ามันก็มาไกลเกินกว่าที่จะมองภาพกลับไปเป็นมิสแกรนด์กรุงเทพแล้วก็มิสแกรนด์ชุมพรน่ะมาอยู่ตรงนี้ได้มันปฏิเสธไม่ได้อยู่แล้วว่าเกิน 90% หรือ 50% มาจากแฟนคลับที่ซัพพอร์ตกันแบบสุดๆเพราะฉะนั้นก็แล้วก็ไม่ต้องไปกดดันใครก็ตามไม่ต้องกดดันพี่ฟ้าหรือไม่ต้องกดดันน้องๆว่าอยากให้ช่วยขายบัตรมากกว่านี้พี่ฟ้าว่าท้ายที่สุดเลยนะมันอยู่ที่ใจของทุกคนด้วยแหละต่อให้เราโพสต์เป็น100แต่คนมันรู้สึกแบบไม่ได้อยากจะมามันก็เท่านั้นเราก็โพสต์เราก็ทำได้เท่าที่เราจะทำได้อะไรเงี้ยก็อยากให้ทุกคนเข้าใจพวกเราด้วยนิดหนึ่งนะคะก็เป็นโมเมนต์แบบนี้แหละมีบ้างไม่มีบ้างแต่เราก็เป็นแบบนี้กันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วสลับคั่วกันบ้างอะไรบ้างก็เป็นเรียวๆแบบที่ทุกคนเห็นนั่นแหละนะคะก็อยากให้อยู่กับตรงนี้ด้วยความสุขไม่ว่าจะคลิปเดี่ยวคลิปคู่หรือคลิปอะไรก็ตามทุกคนก็คือครอบครัวยังยืนยันคำเดิมก็ยังอยากให้อยู่ด้วยกันไปนานๆแล้วก็ผลงานต่างๆซึ่งก็ฝากทุกคนติดตามด้วยเพราะหลังจากนี้พี่ฟ้าคงจะได้ไลฟ์น้อยลงของจริงแล้วแหละเนาะเพราะว่าก็ต้องแบบโฟกัสเรื่องของละครแล้วก็หนังเรื่องบทเรื่องอะไรต่างๆถ้ามันเริ่มแบบไฟนอลแล้วก็คงแบบไม่ได้มาพูดคุยอะไรบ่อยๆอยากให้รู้ว่าคิดถึงเสมอแล้วก็มีโอกาสได้มาเจอพี่ฟ้าหน้างานตามงานมิสแกรนด์ต่างๆเดี๋ยวต่อไปวันที่11นี้นะคะมิสแกรนด์ชลบุรีก็ไปเจอกันได้นะคะแล้วก็ติดตามทางเพจมิสแกรนด์ดูว่าเขาจะมีไปที่ไหนบ้างอะไรยังไงบ้างนะคะหวังว่าวันนี้ไลฟ์นี้ทุกคนจะได้อะไรไปบ้างไม่มากก็น้อยแหละข้อคิดบ้างหรืออาจจะได้รู้จักกันมากขึ้นนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะขอบคุณทุกออเดอร์แล้วก็ขอบคุณของขวัญด้วยนะคะวันนี้มีสำหรับคนถามว่าวันนี้ทำอะไรบ้างนะคะวันนี้เดี๋ยวมีไปเรื่องกองละครตอนช่วง4 โมงเย็นแล้วก็มีถ่ายงานช่วงตอนบ่าย 3ไปก่อนนะคะ